ออยู่ไหนเพื่อแลกกับอิสระของพี่ชายผมในคุกท่านครับผมขอโอกาสฆ่าไอ้สิงห์ดำอีกครั้งเถอะครับเห็นแก่พี่ผมด้วยผมขอเวลาแค่1 วันผมจัดการมันได้แน่ครับโอกาสมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นไอ้สิงห์ดำมันจงใจปล่อยมึงมามึงนี่มันน่าผิดหวังจริงสรุปมึงตามสืบลูกน้องลูเกอร์แล้วพอจะใช้ประโยชน์จากมันเพื่อสาวไปหาลูเกอร์มันก็โดนฆ่าตัดตอนถามจริงแม่งปลุกกูมากลางดึกเพื่อโชว์ผลงานเหรอวะเฮ้ยผมเจออันนี้ที่ศพของเขาเผื่อคุณจะนึกอะไรออกไม่เฮ้ยได้ปล่อยสิวะไอ้ลูเกอร์เขาฆ่าน้องชายของคุณอย่างไร้เยื่อใยคุณยังจะปกป้องเขาอีกเหรอมึงจะให้กูกับลูเกอร์แตกคอใช่ไหมแก้แค้นให้น้องชายเรามาร่วมมือกันเรามีศัตรูคนเดียวกันกูไม่รู้จักเจ้าของซอยเส้นนี้มึงคงไม่ได้อะไรจากกูหรอกกูง่วงกูจะกลับมารับขนมค่ะขนมเรียบร้อยแล้วค่ะแต่จริงๆหน่วยอยู่ใกล้แค่นี้ให้ลูกแก้วไปส่งก็ได้ค่ะใช่ไหมลูกแก้วค่ะลูกแก้วค่ะคุณมุกงั้นเดี๋ยวลูกแก้วรีบไปทำงานในครัวก่อนนะคะ
มุกฝากขนมอันใหม่ไปด้วยนะคะ ฝากให้คุณวิตากับเพื่อนช่วยคอมเมนต์ทีค่ะ มุกอยากรู้ว่าคุณผู้ชายจะชอบหรือเปล่า เพื่อนวิตาเป็นผู้หญิงค่ะ อ้าวเหรอคะ พอดีเห็นว่าวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์เลยนึกว่าเป็นเพื่อนผู้ชายซะอีกค่ะ อ๋อ คือวิตาเพื่อนน้อยอะค่ะแต่มีอยู่คนนึงนะคะ เดี๋ยวไว้ว่างๆจะชวนเธอมาร้านคุณมุกแล้วกันค่ะ ค่ะผู้กอง คุณอยู่ที่ไหนวิตา อยู่ร้านคุณมุกค่ะ ยังไม่7 โมงเลยนะคะ วันนี้มีฝึกซ้อมตอนเช้าเหรอคะ มีคดีด่วนนะ คุณรีบตามมาที่นี่ เดี๋ยวผมส่งแบบไปให้ ค่ะคุณมุกคะพอดีวิตามีคดีด่วนยังไงเดี๋ยวฝากขนมเอาไว้ก่อนแล้วกันนะคะ แต่ว่าขนมถ้าทิ้งไว้นานๆจะไม่อร่อยนะคะ งั้นเอางี้ค่ะ เดี๋ยววิตาจะฝากคุณมุกส่งขนมให้เพื่อนวิตาหน่อยแล้วกันนะคะ ได้ค่ะ มุกมั่นใจว่าเพื่อนคุณวิตาต้องชอบแน่ๆค่ะ งั้นเดี๋ยววิตาส่งแมปให้นะคะ1405คอนโดพรีโม1405คอนโดพรีโมที่อยู่เดียวกัน คุณวิตาคะ ค่ะ วิตา เธอรู้จักกับคุณซินใช่ไหม ค่ะ จริงๆวิตานี่ก็เก่งเนอะทั้งที่ผู้ตาย เป็นทั้งคนรู้จักแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของเธอด้วย แต่ยังควบคุมสติอารมณ์ตัวเองได้อยู่เลยอะ มีใครแต่ต้องศพหรือเปล่า คนที่พบศพคนแรกคือคุณเซนครับ วิตา ตั้งแต่พวกเราเข้ามา คุณเซนเขาไม่พูดอะไรสักคำเขาบอกว่าอยากจะเจอคุณอย่างเดียว พี่เซนตายแล้วพี่เซนตายแล้ววิตา คุณเซนวิตารู้นะคะ ว่าตอนนี้คุณกำลังเสียใจ แต่สิ่งที่เรากำลังจะทำตอนนี้ คือเราต้องหาตัวคนร้ายให้ได้ แล้วคุณคือคนเดียว ที่จะช่วยพวกเรา เพราะฉะนั้นคุณช่วยตั้งสติและค่อยๆเล่าทุกอย่างให้ฉันฟังด้วยค่ะ พี่เซนส่งข้อความนี้มาตอน4 ทุ่ม แต่กว่าผมจะเห็นก็ตี 5
ผมรีบขับรถออกมาผมโทรหาพี่ซินตลอดแต่มือถือก็ปิดไปแล้ว ผมมาถึงผมเห็นประตูล็อกพัง ผมก็เลยเข้ามา แล้วก็เจอพี่ซิน แต่จากข้อมูลที่คุณซินส่งมา มันบอกข้อมูลได้ไม่ครบไม่ใช่เหรอคะ แล้วทำไมคุณถึงรู้ล่ะคะว่าคุณต้องมาที่นี่ พี่ซินมีคอนโดหลายที่ก็จริง แต่ที่นี่เป็นที่ที่ชอบที่สุด เพราะมันสงบแล้วก็เป็นส่วนตัว คนก็เลยรู้น้อยมาก แล้วตอนที่คุณเซนมาถึงที่นี่อะครับ สภาพห้องเป็นยังไงบ้าง อย่างที่เห็นนะฮะ ผมไม่ได้แตะต้องอะไรเลย ผมเปิดผ้าเช็ดตัวดูว่ามีอะไรเกิดขึ้น แล้วผ้าเช็ดตัวถูกคลุมเอาไว้แบบไหนคะ คลุมไว้แบบยุ่งๆหรือคลุมไว้แบบเรียบร้อย แบบเรียบร้อย เหมือนกับมีใครบางคนพยายามปกปิดอะไรบางอย่าง ไอ้นิกกูเจอวัตถุต้องสงสัย อาจจะเป็นอาวุธว่ะ เป็นอะไรเหรอ เปล่าค่ะ ในนี้คงจะหนาวไปหน่อย ในห้องมีแต่ของใช้ส่วนตัว ส่วนข้างนอกก็มีแต่ของตกแต่ง คาดว่าน่าจะมาแค่พักค้างคืน ไม่ได้อยู่เป็นประจำ เคยลงพื้นที่ตรวจเหตุฆาตกรรมไหม นี่ครั้งแรกค่ะ แล้วคุณเห็นอะไรบ้าง เสื้อผ้าในนี้เป็นของ เดี๋ยว คุณอย่าเพิ่งรีบสรุปสิ คิดให้ครบด้านก่อน ชุดทำงาน เสื้อนอกเดรสส่วนตู้ที่สี่ตู้ที่สี่เคยเป็นเสื้อผ้าอะไรกันแน่นะหรืออาจจะเป็นของใครสักคนและถูกเก็บไป หลังการฆาตกรรม อือฮึโอเค ต่อมาจะเป็นเรื่องของหลักฐานนะ คุณจำไว้นะวิตา ทุกครั้งที่คุณคิดวนเมื่อไหร่ ผมอยากจะให้คุณมองหาหลักฐาน หรือไม่ก็มองหาเบาะแสใหม่ๆ อย่างเช่นกลิ่น มีกลิ่นน้ำหอมของผู้ชาย นี่คือสิ่งที่วิตาจะบอกโค้ชในตอนแรก แต่โค้ชขัดวิตาไว้ก่อน คนที่แขวนเสื้อผ้า อาจจะมี2 คน แต่ผมยังไม่ได้บอกเลยว่ามันมีทั้งหมดกี่คน ผมแค่ชี้ว่าตู้เสื้อผ้าสีตู้นี้มันมีกลิ่นน้ำหอมของผู้ชายวิตา อย่าใช้จินตนาการของตัวเองนำหลักฐานมากเกินไป อยู่ดีๆคุณก็สรุปแล้ว แต่ผมก็ยังรวบรวมหลักฐานอยู่ นี่ก็คือสิ่งที่ผมคิดว่าคุณยังทำงานไม่รอบคอบเท่าไหร่ อย่าให้ความรู้สึกนำหลักฐาน เข้าใจไหม ออกมาข้างนอกก่อน นิก ครับผู้กอง
ในตู้เสื้อผ้ามันมีกลิ่นน้ำหอม คุณลองดมดูว่ามันคือกลิ่นน้ำหอมของอะไร ได้ครับ ให้นิกช่วยดมกลิ่นเหรอคะ ไม่ต้องแปลกใจหรอกวิตา พอดีหมวดนิกเขาฝึกสกิลนี้มาเป็น10 ปี จากการแต่งหญิงอะเดี๋ยวไอ้ต้าเดี๋ยวนี่ผมสื่อคุณดีอยู่นะ คุณจริงจังหน่อยได้ไหมได้ดีวะสาวว่าไงจ๊ะอะไรของมึงเนี่ย ไม่ตลก ขอโทษครับผู้กองมันชวนเล่นนะครับ ผมเมื่อกี้ลองดมดู ผมรู้สึกว่ากลิ่นมันมีความแปลกเป็นพิเศษอะครับ แล้วก็ไม่สามารถหาได้ตามท้องตลาดทั่วไปได้อย่างแน่นอนครับผมว่ามันต้องใส่อะไรลงไปเป็นพิเศษสักอย่างหนึ่งที่ทำให้กลิ่นของมันเนี่ยฟุ้งได้ขนาดนี้ครับเดาค่อนข้างยากถ้าผมได้ดมส่วนประกอบมันมากแบบนี้ผมน่าจะเดาได้ครับว่ามันคืออะไร วิตาเคยได้กลิ่นนี้จากที่ไหนมาก่อน จากที่ไหนเหรอ แต่วิตาคิดไม่ออก เดี๋ยวคุณไปสืบตามท้องตลาดนะว่าสรุปว่ามันเป็นกลิ่นน้ำหอมชนิดอะไร ใช่ครับ ครับ ผมอยากจะให้คุณรวบรวมหลักฐานทุกอย่างในห้องนี้ ไปที่ห้องพิสูจน์หลักฐาน ครับ ส่วนคุณนึกได้เมื่อไหร่ก็บอกนะ ทางนิติเวชได้แจ้งมาแล้วครับว่าช่วงเวลาการตายอยู่ที่4 ทุ่มถึงตี 5ครับ กล้องวงจรปิดล่ะ ไม่มีครับ เพื่อรักษาความเป็นส่วนตัวของผู้อยู่อาศัยครับ สิทธิพิเศษของคนรวยไง ในที่เกิดเหตุไม่มีรอยนิ้วมือ ไม่มีรอยรองเท้า แสดงว่าน่าจะถูกทำความสะอาดหลังจากที่เกิดเหตุทันทีค่ะ ความสัมพันธ์ของผู้ตายล่ะ ผู้ตายชื่อคุณซินครับอายุ 27 ปี เธอเป็นลูกสาวของอดีตประธานบริษัทยนตรชัยกรุ๊ปครับหรือเป็นหลานสาวของประธานบริษัทคนปัจจุบันนี่เองย้อนไปเมื่อ3 ปีก่อนครับเธอได้ย้ายกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยผมต้องบอกเลยนะครับว่าในเชิงธุรกิจเนี่ยเธอเป็นคนที่เก่งมากๆมีความสามารถมากๆและที่สำคัญสวยด้วยครับขอโทษครับประธานบริษัทคนปัจจุบันนะครับคือคุณเกรียงการคุณเกรียงการอายุ65 ปีก็คือคุณอาแท้ๆของคุณซินนั่นเองครับย้อนกลับไปเมื่อ20 ปีก่อนครับพี่ชายแท้ๆของเขาหรือคุณพ่อของคุณซินได้เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายปริศนาจึงทำให้คดีนี้นะครับคนเพ่งเล็งมาที่คุณเกรียงการว่าน่าจะเป็นคนลงมือฆ่าแต่ไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดครับจึงทำให้คดีนี้ตกไปตอนนั้นนะครับก็เหลือแค่เด็กหญิงวัย7 ขวบนั่นก็คือคุณซินคุณเกรียงการก็เลยรับคุณซินมาเลี้ยงดูอุปถัมภ์ต่อครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าคุณเกรียงการเนี่ยรักคุณซินมากๆเพราะตั้งแต่ที่คุณซินย้ายกลับมาอยู่ที่ไทยเนี่ยเธอก็ได้รับตำแหน่งสำคัญหลายอย่างเลยและปัจจุบันนี้คุณเกรียงการเองก็ไม่ค่อยได้เข้ามาที่บริษัทแล้วครับแล้วก็งานหน้าที่หลักๆเนี่ยเขาก็มอบให้กับคุณยุทธชัยลูกเขยของเขานั่นเองครับอายุ31 ปีปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการฝ่ายธุรกรรมการเงินของบริษัทยนตรชัยกรุ๊ปครับแต่ก่อนเนี่ยเขาดำรงตำแหน่งแค่เล็กๆธรรมดาครับแต่พอได้แต่งงานกับคุณสิชนคุณหนูใหญ่ของบ้านหลังนี้จึงทำให้เขาได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับต้องบอกเลยนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เก่งและมีวาทศิลป์ในการพูดมากๆครับมีข่าวเมาส์นะครับในวงการไฮโซเขาบอกว่าคุณสิชนและคุณซินเขาไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ว่ากันว่านะครับทุกครั้งที่มีการจัดงานครบรอบวงตระกูลทั้งคู่ไม่เคยถ่ายรูปคู่ร่วมเฟรมกันเลยครับแม้แต่รูปเดียวช่วงหัวค่ำฉันเข้ามาพักผ่อนในห้องคนใช้กับคนดูแลบ้านเป็นพยานให้ฉันได้ แล้วน้องสาวคุณตายไปแล้ว เสียใจไหมครับ ต้องเสียใจอะไรอะรับหลังพวกเรา มันทำอะไรสกปรกไว้บ้างก็ไม่รู้พ่อฉันอุตส่าห์รับมันมาเลี้ยงด้วยความเมตตาเลี้ยงเหมือนลูกในไส้จนมันโตถึงได้รู้ว่าเป็นพวกเนรคุณยังไม่พอพ่อฉันอุตส่าห์ลบล้างความผิดของตระกูลให้
มันก็ยังไม่สำนึก ผู้หญิงอย่างมันเนี่ยถ้าจะโดนใครแค้นใครเกลียด หรือจะถูกฆ่าตายเพราะเรื่องชู้สาว ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ ทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะ ฉันเกลียดมัน มีแต่ผู้หญิงด้วยกันเท่านั้นแหละ ที่ดูออก ถ้ามันจะถูกฆ่าตายเพราะเรื่องชู้สาว ฉันก็คงไม่สงสัยอะไรหรอกนะ เพราะผู้หญิงอย่างมันเนี่ยเป็นประเภท ชอบหลอกใช้ผู้ชาย เพื่อเป้าหมายของตัวเอง ผู้ชายก็อีกโง่ถูกผู้หญิงสวยๆหลอกใช้ทั้งนั้นแหละฉันขอเตือนพวกคุณอีกเรื่องนะ ถ้าหากว่ามีเรื่องอะไร เอามาถามพวกเราก็พอ ไม่ต้องไปถามคุณพ่อ ฉันไม่อยากให้ไปรบกวนท่าน แค่เรื่องการตายของนันซิน ท่านก็เสียใจมากพอละถ้าฉันรู้ว่าพวกคุณคนใดคนหนึ่งทำให้สุขภาพของท่านแย่ลงแล้วก็ ฉันจะตามไปถึงหน่วยเลยแล้วก็จะจัดการพวกคุณเรียงตัว คนต่อไปคือคุณเกรียงไกรครับ คุณเกรียงไกรเป็นลูกชายคนโตของที่บ้านนี้ อายุ 38 ปี แล้วตอนนี้เขาดำรงตำแหน่งเป็น CEO ของบริษัทอยู่ครับ แต่เขาไม่มีหัวทางด้านธุรกิจเลย แล้วมักจะถูกหลอกให้เป็นหมากในเกมธุรกิจอยู่เสมอ แล้วคนต่อไปครับ คุณจินตภา เธอเป็นภรรยาของคุณเกรียงไกรครับ และเธอมักจะคอยช่วยคุณเกรียงไกรในการดูแลลูกน้องและคนใช้อยู่เสมอ ฉันกลับมาบ้านอ่านหนังสือแล้วก็หลับไปราวๆ4 ทุ่มได้ค่ะ คุณพอจะจำได้ไหมครับ ว่าคืนที่เกิดเหตุเนี่ยสามีของคุณกลับบ้านตอนกี่โมง ช่วงนี้ฉันนอนไม่ค่อยหลับอะค่ะหมอก็เลยให้ยามาทานฉันก็เลยหลับไม่รู้เรื่องส่วนเกรียงไกรช่วงนี้เขาก็ทำงานที่บริษัทค่อนข้างหนักงานค่อนข้างยุ่งกลับดึกตลอดค่ะฉะนั้นฉันไม่ทราบจริงๆค่ะวันนี้เขาคงไปตีกอล์ฟน่าจะกลับบ้านไวค่ะยังไงคุณรอสอบถามเขาเองก็แล้วกันนะคะได้ครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับคุณตำรวจเขามาสอบถามเรื่องคดีความนะคะคุณก็ให้ความร่วมมือเขาหน่อยก็แล้วกันคดีน้องคุณจะได้จบไวๆคุณเกรียงไกรครับผมขอถามคุณหน่อยคุณพอจะทราบไทม์ไลน์ของตัวเองในวันที่เกิดเหตุได้ไหมครับคืนนั้นผมเลิกงานประมาณตี 3กว่าที่ออฟฟิศมีกล้องวงจรปิดคุณจะเอาไปใช้เป็นหลักฐานก็ได้นะน้ำผักค่ะดื่มน้ำผักหลังออกกำลังกายจะช่วยขับสารพิษในร่างกายค่ะจินเขาก็เป็นญาติคนหนึ่งอะผมไม่ได้สนิทอะไรด้วยเท่าไหร่ขอตัวสักครู่นะฮัลโหลว่าอะไรนะมึงจะบ้าเฮ้ยเดี๋ยวกูเข้าไปขอโทษนะครับคุณตำรวจที่ออฟฟิศมีปัญหาผมต้องรีบเข้าไปด่วนเลยจะนัดสอบปากคำอีกทีคุยกับเลขาผมได้นะครับเกรียงไกรเขาไม่ค่อยเป็นการเป็นงานอะไรหรอกค่ะก็อะไรก็ต้องให้ฉันออกไอเดียตลอดเลยไม่เหมือนกับน้องซินรายนั้นน่ะเขาเป็นตัวของตัวเองมาตั้งแต่เด็กค่ะตั้งแต่คุณพ่อพาน้องเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ฉันก็รักน้องคนนี้มากๆค่ะทิชชู่ครับคุณตำรวจคะฉันสอบถามอะไรหน่อยสิคะศพของน้องดิฉันนะคะจะนำมาประกอบพิธีได้เมื่อไหร่คะคือฉันอยากจะฝังเขาไว้ที่ข้างพ่อกับแม่เขาอะค่ะส่วนนี้เป็นคนสุดท้ายครับคุณเซนคุณเซนเป็นลูกคนสุดท้ายของที่บ้านนี้และเขาคือคนที่สนิทกับคุณซินมากที่สุดมากกว่าพี่สาวแท้ๆของตัวเองอย่างคุณสีชนครับ
สิ่งที่เขาสนใจเป็นพิเศษมีเพียงแค่อย่างเดียวครับ คือผู้หญิง วิตาเธอมีอะไรจะเสนอไหม วิตาลองมุ่งประเด็นไปที่คนใกล้ตัวค่ะ เพราะ 1. คุณซินเธอเป็นคนฉลาด คำถามคือทำไมเธอถึงเลือกที่จะส่งข้อความหาคุณเซนแทนที่จะโทรแจ้งตำรวจ ยกเว้นแต่ว่าเธอไม่อยากให้ตำรวจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เพราะคนใกล้ตัวเธอคือคนร้าย 2. การแทงแบบกรีดซ้ำๆมีความหมายมากกว่าการแทงแบบเอาชีวิตนั่นอาจจะเป็นสัญลักษณ์บางอย่างของความแค้น 3. การคลุมผ้าไว้ที่ศพอย่างเรียบร้อย หลังจากการฆ่าที่โหดเหี้ยม ตีความหมายได้ว่าคนร้ายอาจจะรู้สึกผิดต่อคุณซินหรือต้องการเคารพศพและการคลุมผ้าไว้อย่างเรียบร้อยนั้นสามารถเชื่อมโยงไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนร้ายและคุณซินซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ละเอียดอ่อน นอกจากครอบครัวของคุณซินแล้ว เท่าที่ผมตรวจสอบดู คุณซินไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบคู่รักกับใครนะครับ หรือว่าจะเป็นคู่รักที่เขาไม่ได้เปิดเผย และตอนที่ผมไปที่ห้องของคุณซินและห้องของคุณซินมีตู้เสื้อผ้า2 ตู้1 ตู้เป็นตู้ของคุณซินและอีก1 ตู้เป็นตู้ของผู้ชายปริศนาที่เรายังไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ที่แน่เนี่ยต้องเป็นชู้รักของคุณซินแน่นอน ทำไมถึงคิดว่าเป็นชู้รักของคุณซินล่ะคะ อาจจะเป็นของแฟนคุณซินก็ได้นะคะ ผมว่ามันก็แน่อยู่แล้วป่ะครับ เพราะคอนโดเนี่ยก็ห่างจากตัวเมือง ที่สำคัญทั้งชั้นเลยเนี่ยก็ไม่มีกล้องวงจรปิดเลยสักตัว ผมว่าความสัมพันธ์ของเขาทั้ง2 คนน่ะต้องมีความลับอะไรแน่ๆเลยครับ ใครเป็นคนฆ่าคุณกันแน่นะคุณซิน เมื่อคืนเวลา3 ทุ่มถึงตี 5คุณอยู่ที่ไหน ผมหลับ เราพบบินน้ำมันเติมเมื่อเวลา5 ทุ่มตกอยู่บนรถคุณ ผมเติมน้ำมันก่อนเข้าบ้าน พอถึงบ้านปุ๊บหัวถึงหมอนผมหลับเลย คุณเซน คุณพูดความจริงมาดีกว่าค่ะ ผมเติมน้ำมันเสร็จ ผมกลับบ้าน โอเคผมอาจจะออกกำลังกายก่อนนอนนิดหน่อย แต่ว่า3 ทุ่มถึงตี 5ผมนอนอยู่ที่บ้านผมไม่ได้ไปไหน พูดความจริงที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืน พูดออกมาให้หมด พูดออกมาให้ฉันได้ยิน พูดทั้งหมด ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันเกิดขึ้นกับคุณ โอเค ผมจัดปาร์ตี้ที่บ้าน กี่โมงถึงกี่โมง ทุ่มถึง4 ทุ่ม แล้วมีใครสามารถเป็นพยานให้คุณได้หรือเปล่า ไม่มีเพื่อจะคุยแค่เรื่องคดีอย่างเดียวคุณกลับไปเถอะผมไม่อยากให้บทสนทนาของเรา2 คนเป็นแบบเนี้ย บทสนทนาของเรามันไม่ดียังไงคะ เพราะที่เราคุยกันอยู่ตอนเนี้ยก็เพื่อหาฆาตกรไม่ใช่หรอคะ คุณรู้ไหมว่าสายตาคุณตอนเนี้ยเหมือนสายตาตำรวจเพื่อนๆคุณเลย เป็นสายตาของตำรวจที่พยายามจะเค้นความจริงจากผู้ต้องสงสัยอะ เพราะว่ามันต้องใส่อะไรลงไปเป็นพิเศษสักอย่างหนึ่งที่ทำให้กลิ่นของมันเนี่ยฟุ้งได้ขนาดนี้ครับ คุณคิดจริงๆเหรอว่าผมเป็นผู้ต้องสงสัยว่าฆ่าซิน คุณ จากภาพกล้องวงจรปิดที่ทำงานคุณเกรียงไกรและที่บ้านยนตราชัยสามารถยืนยันได้ครับว่าทั้งคุณเกรียงไกรคุณจินตภาและคุณเกรียงการไม่ได้อยู่ในข่ายที่จะสามารถสังหารคุณซินได้แต่ว่าผลการสอบสวนของคุณเซนตอนนี้วิตายังไม่กลับมาครับเราให้วิตากลับมาก่อนแล้วเราค่อยคุยกันต่อดีไหมครับต่อเลยครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลืออยู่อีก2 คนครับได้แก่คุณสิชนและสามีของเธอคุณยุทธชัยซึ่งทั้ง2 คนยังไม่สามารถหลุดพ้นจากการเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ได้ครับ พูดถึงคุณสีชนเนี่ยไอ้ข่าวลือที่บอกว่าเธอเป็นคนอารมณ์ร้ายเนี่ยหลังจากที่ผมสอบปากคำแล้ว ผมว่าเธอเป็นลูกกตัญญูนะ
เธอยังขู่พวกเราได้ว่าถ้าทำให้พ่อของเธออาการสุดอะเธอจะมาเฉ่งพวกเราถึงที่หน่วยเลยล่ะมันผิดกับไอ้ข่าวลือที่บอกว่าเธอเป็นคนไร้เหตุผลแล้วก็อารมณ์เหวี่ยงๆนะครับ ซึ่งในด้านของคุณยุทธชัยนะครับถึงเราจะไม่ได้สอบปากคำเขาเอง แต่ก็มีหลักฐานที่สามารถยืนยันได้ครับว่าเขาไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุเพราะจากที่ผมกับหมิงไปสอบถามเลขาของเขามาในวันนั้นตอนเช้าครับเขามีแผนที่จะต้องบินไปต่างจังหวัดเพื่อที่จะต้องไปคุยธุระซึ่งในเวลานี้เขาน่าจะกลับมาแล้วก็แลนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหมวดนี้กำลังไปรับเขาที่สนามบินเพื่อกลับมาสอบปากคำที่หน่วยครับ คืออย่างนี้มีลูกค้าคนสำคัญของบริษัทเนี่ยอยากให้ผมบินไปคุยธุรกิจที่ต่างประเทศคราวนี้เนี่ยไอ้เรื่องโปรแกรมการบินเนี่ยผมก็ปล่อยให้เลขาของผมเนี่ยทำการจองไปล่วงหน้าตั้ง2 อาทิตย์ก่อนแล้วอะฉะนั้นนี่ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าพวกคุณจะพาผมมาที่หน่วยนี้เพื่ออะไรตอนเนี่ยคุณเอาเวลาไปตามหาตัวฆาตกรไม่ใช่มาสอบสวนผมแบบนี้มันเสียเวลามันยุ่งยากผมเคยสอบถามเลขาของคุณยุทธชัยแล้วครับเขาไม่ได้โกหกหรอกครับผู้กองส่วนเรื่องไฟล์บินเขาก็จอง14 วันล่วงหน้าตามที่เขาบอกจริงครับปล่อยเขากลับบ้านไปก่อนเน็ก คุณยุทธชัยครับนี่เป็นการสอบปากคำตามขั้นตอนของหน่วยเรายังไงพวกเราต้องขอโทษด้วยนะครับก็วันนี้ไม่มีแล้วครับเชิญกลับบ้านได้เลยครับผู้กองคะวิต้าหาเกล็ดน้ำหอมในตู้เสื้อผ้าเจอแล้วค่ะ น้ำหอมขวดเนี้ยซินเป็นคนให้ผมวันเกิดปีที่แล้วทำไมเหรอฮะ เราได้กลิ่นน้ำหอมขวดนี้ในตู้เสื้อผ้าของผู้ตายในวันที่เกิดเหตุถ้าเกิดว่าคุณไม่มีพยานยืนยันว่าเมื่อคืนคุณไม่ได้อยู่ในสถานที่เกิดเหตุคุณจะตกเป็นผู้ต้องสงสัยเมื่อหนึ่งทันทีผมบอกคุณแล้วผมเมาแล้วก็หลับไปเลยไม่รู้เรื่องแล้วน้ำหอมขวดเนี่ยซินเป็นคนเลือกให้ผมและผสมกลิ่นให้ผมเองมันคัสตอมเมดซินบอกกับผมว่าตอนที่เขาให้น้ำหอมขวดเนี่ยเขาจะให้ขวดนี้กับคนที่เขาไว้ใจและรักเท่านั้นผมเลยมั่นใจว่าในตระกูลนันตราชัยจะมีแค่ผมคนเดียวที่มีน้ำหอมขวดนี้ผมไม่รู้คุณได้เรื่องอะไรมาแต่ที่ผมรู้แน่คือคุณอาจจะผิดคนผมพบผู้หญิงอยู่ในบาร์แล้วครับได้รู้อะไรบางอย่างมาเมื่อคืนหลังเสร็จจากปาร์ตี้คุณเอานางแบบคนหนึ่งกลับบ้านผมแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงไม่เอาเขามาเป็นพยานยืนยันที่อยู่ให้กับคุณทำไมคุณถึงไม่สารภาพออกมาดีๆคุณจะติดคุกมากหรือไงวะโอเคผมมาแค่ไม่อยากพูดเรื่องนี้ต่อหน้าวิตาแค่นั้นแหละพอใจคุณยังปลาดคุณกลับไปได้แล้วงั้นวิต้าขอพักแป๊บนะคะ ฮัลโหลวิตาคือพี่จะบอกว่าวันนี้พี่ก็ต้องกลับดึกเหมือนกันนะพอดีพี่มีสังสรรค์กับเพื่อนอ่ะแค่บอกวิตาไว้วิตาจะได้ไม่ต้องคอยเช็คเวลาที่พี่กลับบ้านดีๆด้วยล่ะ พี่วสุ มีอะไรหรือเปล่าวิตาใครรังแกอะไรวิตาหรือเปล่า พี่วสุวิตาไม่ใช่เด็กอนุบาลแล้วนะ ใช่งั้นมันเรื่องอะไรล่ะครั้งสุดท้ายเลยที่วิตาเรียกพี่ว่าพี่เนี่ยก็คือวันครบรอบวันตายของพ่อกับแม่
ที่ตอนนั้นพี่ไม่ได้อยู่กับวิตาแล้วที่ พิธีของซิน ครอบครัวที่พี่เตือนไม่ให้วิตาเข้าไปยุ่ง ตอนนี้ลูกสาวเขาตายแล้วนะ ที่วสุ ให้พี่ไปอยู่เป็นเพื่อนไหม ไม่เป็นไรหรอก พี่ทำธุระของพี่ไปเถอะ พี่ต้า ฉันทำขนมเอาไว้ ถ้าเธอมีเวลาเข้ามากินนะ หรือว่าจะให้ฉันส่งไปที่ทำงานเธอก็ได้นะ โค้ช วันนี้คงกลับดึกหน่อยนะ พรุ่งนี้ก็น่าจะคล้ายๆแบบนี้ แต่สอบสวนในมุมความสัมพันธ์กับผู้ตาย คุณโอเคใช่ไหม วิตาโอเคค่ะ วิตารู้ว่าการที่เป็นตำรวจอย่างพวกเราต้องทุ่มเทให้กับการงานมากแค่ไหนงั้นวิตาขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ วิตาไม่ต้องเครียดนะ เรื่องคุณเซนน่ะเขาก็แค่เล่นๆกับผู้หญิงพวกนั้น ไม่ได้จริงจังอะไรหรอกคุณเซนเขาก็บอกนะ ว่าถึงเขาจะอยู่กับผู้หญิงพวกนั้น แต่เขาก็ถึงแต่วิตา นี่พูดเรื่องอะไรนะ ก็เห็นวิตาเครียด ก็กลัวว่าจะถึงคุณเซนจนคิดมากอ่ะ วิตาไม่เข้าใจแล้ววิตาก็ไม่ได้สนใจด้วย วิตาคิดว่าหมิงควรจะเอาเวลานี้ไปวิเคราะห์คดีแล้วก็เลิกเดามัวเรื่องเพื่อนร่วมงานนั่นแล้วนะ ลุงศักดิ์เขาเป็นพ่อของซิน แต่เขาทนแรงกดดันทางเศรษฐกิจในช่วงนั้น และความจริงว่าเขาบริหารพลาดจนบริษัทต้องล้มละลายไม่ได้ เขาก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวตาย ส่วนธุรกิจของลุงศักดิ์พ่อผมก็รับช่วงต่อมาอีกที จนประสบความสำเร็จจนทุกวันนี้ไอ้เรื่องที่เขาลือกันว่าแย่งสมบัติกันเองในครอบครัว เรื่องเลวไหลทั้งเพพ่อผมกับลุงศักดิ์รักกันจะตาย แม่ของซินเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก ไม่นานนักเธอก็ตรอมใจตายตามสามีของเธอไป พ่อของฉันก็เลยรับซินมาเลี้ยงเหมือนลูกสาวแท้ๆแต่ซินเองอ่ะก็ไม่ได้ดีใจอะไรนะเพราะว่าคนในครอบครัวของเรามีแค่เซนคนเดียวที่สนิทกับเธอทุกคนน่ะชอบชื่นชมว่าคุณพ่อเป็นคนชุบชีวิตให้บริษัทแถมยังเป็นคนรับเลี้ยงพี่ซินด้วยแต่บางทีผมก็คิดว่ามันก็อาจจะเป็นแค่ภาพลักษณ์ที่พ่อสร้างไว้เฉยๆเขาส่งพวกผมทุกคนไปเรียนที่อังกฤษแต่ว่าพี่ซินน่ะคุณพ่อกลับให้เรียนในประเทศเขาต้องจัดการเรื่องขอทุนไปเรียนอเมริกาเองจริงๆแล้วพ่อของฉันน่ะดีกับเธอมากส่งเสียเธอให้เรียนโรงเรียนที่ดีที่สุดแต่ซินเองพอรู้ว่าเป็นเงินของพ่อฉันก็ไม่ค่อยอยากจะรับเด็กคนนี้เป็นคนแข็งๆไม่ยอมอ่อนข้อให้ใครเพราะแกลำบากมาตั้งแต่ยังเล็กอะค่ะพี่ซินจบเกียรตินิยมด้านบริหารจัดการด้วยซ้ำแต่คุณพ่อกลับให้เขาไปดูแลด้านดีไซน์ development แทนคุณหมิงว่ามันแปลกปะล่ะพอเธอเรียนจบกลับมาพ่อก็มอบโอกาสให้เธอโดยการให้เธอได้รับตำแหน่งสูงๆนั่นถือเป็นการก้าวกระโดดในชีวิตของเธอมากต่อมาซินเขาก็ขอย้ายออกไปอยู่ข้างนอกไม่นานนะก็สร้างแบรนด์ของตัวเองก่อนที่ย้ายออกไปเนี่ยครับมีเรื่องบาดหมางอะไรกันหรือเปล่าครับถ้าเรื่องทะเลาะมันก็เป็นปกติอยู่แล้วค่ะแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งก่อนที่เธอจะย้ายออกไปฉันบังเอิญได้ยินแต่วางใจได้ฉันว่าเขาไม่มีทางสืบไปถึงตัวคุณหรอกเราอาจจะต้องเบรกแผนช่วงนี้ไปก่อนนี่ความสัมพันธ์ของฉันกับคุณมาถึงขนาดนี้แล้วนะ
คุณยังไม่เชื่อใจฉันอีกเหรอ ฉันไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงแค้นคนในครอบครัวและทำลายกันได้แบบนี้ คุณตำรวจคะ เรื่องนี้ฉันไม่เคยบอกใครในครอบครัวฉันมาก่อนเลยนะคะแต่ฉันหวังว่ามันคงจะเป็นประโยชน์ที่จะตามหาตัวฆาตกรได้นะคะ คุณซินมีคนรักอยู่แล้ว แล้วก็วางแผนที่จะฮุบบริษัทของตระกูลพวกคุณอีกด้วยอย่างนั้นเหรอครับ คุณจิตรภาครับ แล้วที่คุณซินคุยกับคนในสายว่าให้เบรกแผนเอาไว้ก่อนเนี่ยพอจะทราบไหมครับมันเรื่องอะไร ฉันกำลังตรวจสอบแต่เจ้าตัวก็มาตายซะก่อน จริงๆแล้วซินเขาเป็นคนที่มีจิตใจดีมากนะคะ ฉันไม่เชื่อว่าการที่เขาคิดทำลายตระกูลของเราเนี่ยมันจะเป็นความคิดของเธอ ฉันว่าเธอน่าจะโดนคนรักของเธอหลอกให้ทำค่ะ ฉันเชื่อแบบนั้น เป็นไงนิก ใส่ซะ ทำไมเหรอคะ ก็วันนี้ยังไม่ได้เทรนกันเลย แต่นี่มันตี 1 กว่าแล้วนะคะ ผมไปรอข้างนอก ทางสั้นแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วเหรอ คุณพักก่อนเถอะ ผมขอถามคุณอย่างหนึ่งได้ไหม ทำไมผมรู้สึกว่าคดีครั้งนี้ คุณไม่ได้ใช้เซนส์การวิเคราะห์เหมือนคดีก่อนๆเลย คงเป็นเพราะวิตาได้เรียนรู้จากโค้ชมั้งคะ มันไม่ใช่เป็นเพราะว่าคุณไม่อาจจะยอมรับผลวิเคราะห์นั้นใช่ไหม ทำไมการวิเคราะห์ใครสักคนมันช่างแตกต่างกันจังเลยคะในสายตาคุณเซน คุณซินดูเป็นพี่สาวที่แสนดี แต่ในสายตาคนอื่นๆในบ้าน เธอกลับเป็นคนที่อยากจะล้างแค้นมากที่สุด ถึงขั้นลืมบุญคุณไปเลย คุณเรามันมีหลายด้านนะวิดา แต่การแอบคบชู้สำหรับคุณซิน มันดูไม่ใช่เลยนะคะทำไมในหัววิตาตอนนี้มันมีแต่คำถามว่าทำไมวิตาวิเคราะห์อะไรไม่ได้เลยทำไมคุณซินถึงไม่บอกความในใจกับวิตาทำไมวิตาไม่มีโอกาสได้คุยกับคุณซินอีกแล้วทำไม เพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่นั่นมันไม่ใช่ความสงสัย มันเรียกว่าความเสียใจนะวิตา คุณกำลังเอาอารมณ์ของตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานอยู่นะ วิตาแยกแยะได้ค่ะ ผมรู้ แต่คุณจะแยกแยะได้ต่อเมื่อคุณเข้าใจความรู้สึกของตัวเอง ยังชาอยู่ใช่ไหม ตรงนี้มันจะมีช่องโหว่อยู่ข้างใน แต่คุณต้องยอมรับมันให้ได้นะวิตา เพราะช่องว่างนี้มันคงจะอยู่กับวิตาไปสักพัก แต่สิ่งที่วิตาทำให้คุณซินมันจะค่อยๆเติมเต็มทำให้มันหายไปนะ ทำไมโค้ชถึงรู้คะว่ามันมีช่องโหว่ตรงนี้ ใครๆที่เคยสูญเสียเพื่อน หรือคนที่สำคัญในชีวิต ก็เข้าใจทางนั้นแหละ แต่ผมอยากให้คุณปล่อยมันออกมานะวิตาไอ้ความรู้สึกนั้น คุณจะได้กลับมาทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ใจเย็นไว้ตา เซ็กร้องไห้ออกมา หมิงวิต้าขอคุยด้วยได้ไหม ไม่กลัวเสียเวลาหรอ เอาไปทำอย่างอื่นน่าจะมีประโยชน์มากกว่านี้นะ วิต้าขอโทษนะ เมื่อวานมันมีเรื่องเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมด ส่วนมากก็เป็นเรื่อง ที่ทำให้วิตารู้สึกแย่อะวิตาไม่รู้จะเอามันออกยังไงก็เลย วิตา ฉันอยากรู้สึกถึงความคิดของเธอมากกว่านี้นะ เราเป็นเพื่อนกัน น่าจะแชร์กันได้มากกว่านี้นะ ตอนนี้วิตายังรู้สึกเสียใจเรื่องของคุณซินอยู่ แต่มีสมาธิในการทำงานมากขึ้น แล้ววิตาก็รู้สึกดีใจ ที่หมิงหายโกรธ ส่วนเรื่องของคุณเซนไม่มีอะไรนะ แต่ถ้ามีอะไรจะมาอัปเดต ไป เธอเนี่ย เปลี่ยนไปแล้วจริงๆนะวิตา แย่แล้ว ทุกคน นี่คือเบาะแสคนรักเก่าของคุณซิน ถ้าคุณรู้ข่าวการตายของซิน แล้วทำไมคุณไม่เคยบอกพวกเรา นี่ผมกำลังถูกสอบสวนข้อหาฆ่าคนตาย หรือว่าแค่เป็นคนที่เคยรู้จักเธอกันแน่ ผมอยากจะให้คุณไปหาเบาะแสเพิ่มเติมที่คลับให้คุณสืบว่าคุณซินกับคุณวสุเนี่ยเขาเคยเจอกันจริงๆไหม กลิ่นคล้ายกับในตู้ที่ห้องคุณซินเลยนะคะ